ดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านน้ำหอม popcornperfume.com นะครับวันนี้เราจะมาเทียบสินค้าเจาะลึกน้ำหอมแท้น้ำหอมปลอมกันนะครับผมว่าของที่จะมาจากสต็อก popcornperfume.com นะครับกับของ King Power จะเหมือนกันหรือเปล่าจาก Duty Free ที่เรามั่นใจว่าเป็นของแท้ซื้อกันอยู่นะครับโอเควันนี้นะครับน้ำหอมที่เราจะมาดูกันก็คือจะเป็นน้ำหอมตัว Mont Blanc Legend นะครับ100 ml ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมใช้อยู่นะครับผมนะครับนี่ซีนมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราขั้นแรกเราไปแกะซีนของ King Power กันก่อนเลยนะครับผมแกะเลยครับตัวนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมาตอนที่ผมกลับเข้ามานะครับโดยสต็อกของเราเนี่ยเพิ่งส่งมาถึงวันนี้นะครับสต็อกของเราเนี่ยทุกสินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบนะครับก่อนที่จะจัดส่งถึงมือลูกค้าตัดเลยก็ได้ครับเอาเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิดของKing Power กันก่อนแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงโอเคนะครับน้ำหอมนะครับซีนอย่างดีนะครับผมระหว่างนี้น้องรบกวนชมไปเปิดกล่องของตัวป๊อปคอร์นครับเดี๋ยวนะไปเปิดฝั่งนู้นเดินข้างหลังโอเคแกะตัวนี้เลยเราจะได้เห็นชัดๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูใบเสร็จกันก่อนอันนี้ราคาที่ซื้อมานะครับ 2,790 ยังไม่มีลดนะครับผมของตัวนี้นะครับแพ็กเกจนะครับของแท้จะต้องซีนเรียบร้อยนะครับผมมีบาร์โค้ดนะครับแล้วก็ตัวเลขตัวนี้นะครับเห็นไหมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่มันจะต้องแมทช์กันกับตัวในกล่องนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกข้างนอกเดี๋ยวเราดึงออกมาได้โอเคพลาสติกใสนะครับแพ็กเกจอย่างดีตอนนี้กำลังแกะของป๊อปคอร์นนะครับมาดูกันเว็บนี้นะครับ popcornperfume.com นะครับแกะออกมาเลยโอเคนี่แกะมาแล้วเราแพ็คอย่างดีนะครับกันกระแทกกันแตกเดี๋ยวเรามาตัดตัวนี้นิดนึงครับบางอันเนี่ยของปลอมนะครับท่านผู้ชมคือตัวอักษรเนี่ยตัวแพ็กเกจก็จะไม่ใช่ละจะดูไม่ดีหรือไม่ก็ตัวกล่องเองเหมือนบางตัวเนี่ยตัวหนังสือจะไม่เหมือนกันนะครับหรือไม่ก็จะไม่คมชัดนะครับโอเคครับเห็นนะครับ2ตัวเทียบให้ดูก่อนตัวซีนนะครับอันนี้ของ King Power เลื่อนเข้าไปจะรู้ไหนของ King Power อันไหนของ Popcorn นะครับตัวซีนนะครับเหมือนกันดูใกล้ๆกันเทียบใกล้ๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับไม่มีข้อแตกต่างนะครับโอเคนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับผู้ชายหน้าตาเหมือนกันด้วยโอเคทีนี้เรามาเปิดกล่องนิดนึงเราดูข้างใต้ก่อนเนาะโอเคข้างใต้นะครับใต้กล่องเองเนี่ยก็จะเห็นบาร์โค้ดนะครับชัดเจนแล้วก็จะมีบาร์โค้ดตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า batch number นะครับตัวนี้จะต้องตรงกันนะครับกับตัวข้างในนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเปิดกันเลยของ King Power อันนี้โอเคเปิดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เปิดออกมามุดช่วยเปิดหน่อยโอเคนะครับตั้งอย่างนี้โอเคหมดโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในขอเปิดของ King Power ครับอย่ายกไปครับตั้งตรงนี้ครับเดินอ้อมข้างหลังโอเคงั้นผมขออนุญาตซีนเราเห็นแล้วเนาะเหมือนกันผมขออนุญาตเปิดข้างในนะครับมดอย่ายกไปสิตั้งตรงนี้เลยนี่คือสติ๊กเกอร์ King Powerเลยโอเคปุ๊บทีนี้ขั้นแรกนะครับเรามาดูกันก่อนว่าตัวเลขบาร์โค้ดตรงกันหรือเปล่าเปิดกล่องเปิดนะครับแพ็กเกจข้างในนะครับโอเคนะครับจากกล่องหยิบตัวขวดออกมาเลยครับเปิดแพ็กเกจข้างในนะครับการจัดวางนะครับเหมือนกันนะครับข้างในสีเหมือนกันโอเคทีนี้มาดูตัวขวดกันเลยนะครับใกล้ๆนี่ของ King Power นะครับเห็นไหมครับสลักมอนบลองชัดเจนนะครับผมตัวข้างล่างนะครับนี่คือตัว batch number นะครับผมก็คือ
ท่านผู้ชมสามารถเอาตัวเลขเนี่ยนะครับเนี่ยไปเช็คในเว็บ checkfresh.com กับ checkcosmetic.net ได้นะครับโอเคดูตามตัวเลขไว้นะครับลงท้ายด้วย H0cc นะแล้วเรามาดูตรงกล่องกันนะครับของ King Power ที่ใส่มาตอนแรกเห็นไหมครับ H0cc ตัวเลขต้องตรงกันนะครับผมนี่คือของแท้นะครับทุกอย่างครบชัดทีนี้เรามาดูของ Popcorn Perfume นะครับที่เราจำหน่ายนะครับผม .com นะครับตัวบนบองนะครับสลักชัดเจนนะครับผมทุกอย่างเลขข้างใต้นะครับ Made in Paris เหมือนกันก็คือเป็น ETD นะครับผมจะเป็นลงท้ายด้วย G531 นะครับโอเค Made in France เรามาดูตัวเลขข้างล่างกันนะครับอันนี้ของกล่องของเขานะครับ G531 ตรงกันนะครับซึ่งตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดลูกค้าเปิดมา batch number ไม่ตรงนะครับกับตัวกล่องกับตัวสินค้าข้างในส่งมาเลยเราคืนเงินให้ไม่มีปัญหานะครับอย่าลืมนะครับเอาไปเช็คกันในเว็บไซต์ได้เดี๋ยวยังไงรายละเอียดจะมีอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมลูกค้าสามารถไปดูเว็บที่ผมบอกได้นะครับส่วนตัวกลิ่นเนี่ยผมก็อยากจะให้ผู้ชมเทสเนาะแต่ว่าก็คงเทสไม่ได้เดี๋ยวยังไงจะลองให้น้องสาวผมเป็นคนฉีดแล้วลองเทสดูนะครับเพราะตอนนี้ตัวแพ็กเกจเหมือนกันทุกอย่างเพอร์เฟกต์นะครับผมไม่มีข้อแตกต่างนะครับผมโอเคงั้นมดครับเดี๋ยวเราจะลองฉีดดูเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ลองฉีดให้อันนี้คือของ King Power ถือเอายื่นข้อมือมาข้อมือข้างซ้ายใช่ไหมของ King Power เดี๋ยวบอกไปก่อนโอเคฉีดโอเคปุ๊บวางก็นึงนะสวัสดีก่อนแล้วของร้านเราของป๊อปคอร์นฉีดด้านขวาเหมือนกันโอเคสะบัดไหนขอดมKing Power ก่อนโอเคแล้วก็ขวาของ Popcorn Perfume ใช่ไหมเป็นไงดมแล้วกลิ่นแตกต่างกันไหมลองดมดูเหมือนกันใช่ไหมโอเคนะครับนี่คือเป็นรีวิวสินค้าให้ท่านผู้ชมดูสั้นๆนะครับก็คือของ King Power นะครับที่แท้แน่นอนแล้วก็ของ Popcorn Perfume นะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับผมโดยที่ราคาของ King Power เนี่ยย้อนกลับไปดูอีกทีนึงราคาขายนะครับอยู่ที่ 2,790 บาทแต่ตัวนี้ไม่ได้ลดเนาะผมซื้อราคาเต็มมาปกติมันจะมีลด 15% ถึง 20% แล้วแต่บัตรที่ถืออยู่นะครับผมถ้าเป็น Platinum ก็จะ 20% 15% นะครับผมแล้วสำหรับของ Popcorn Perfume ล่ะเท่าไหร่ถ้าลูกค้าสั่งได้เราขายอยู่ที่ 1,900 บาทครับลูกค้ามั่นใจก็สามารถสั่งได้นะครับตัวไหนไม่มีถามได้นะครับส่วนมากเรามีเกือบทุกยี่ห้อนะครับผมยังไงขอบพระคุณที่ดูรีวิวของเรานะครับและก็หวังว่าทุกท่านคงสนใจที่จะไปเป็นลูกค้าเรายินดีให้บริการทุกท่านครับขอบคุณครับ